Airbus A380 เบื้องหลังความสำเร็จที่เกือบจะสมบูรณ์แบบของหนึ่งในเครื่องบินพาณิชย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเครื่องบินที่เคยถูกขนานนามว่าเป็นอนาคตของการเดินทางทางอากาศใหญ่โตความหรูหราและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยแต่ใครจะไปรู้ล่ะว่าเบื้องหลังความยิ่งใหญ่เหล่านี้กลับมีปัญหาเล็กๆที่เกือบจะทำให้โปรเจกต์ระดับโลกต้องล้มลงเพียงเพราะสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าสายไฟเส้นเดียว Airbus A380 มันไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่มันบ่งบอกถึงสัญลักษณ์แห่งความทะเยอทะยานมาดูออกแบบมาเพื่อปฏิวัติการเดินทางทางอากาศด้วยการบรรจุผู้โดยสารได้มากถึง850คนในบางรุ่นและพื้นที่ภายในที่กว้างขวางมากจนสามารถสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกที่เครื่องบินลำอื่นไม่เคยมีมาก่อนได้อย่างเช่นบาร์ห้องรับรองหรือแม้กระทั่งห้องอาบน้ำส่วนตัวและก็ยังเป็นคู่แข่งตัวหลักของ Boeing 747 อีกด้วยแต่การทำให้เครื่องบินลำมหึมาขนาดนี้สามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบมันต้องพึ่งพาระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อนอยู่ในทุกส่วนของเครื่องบินและต้องการเดินสายไฟรวมกันยาวมากกว่า500กิโลเมตรใน A380 1 ลำก็คือสายไฟกว่า 100,000 เส้นและคอนเนคเตอร์มากถึง 40,000 ตัวเพื่อเชื่อมต่อทุกระบบเข้าด้วยกันตั้งแต่ระบบควบคุมการบินไปจนถึงระบบความบันเทิงภายในห้องโดยสารและระบบปรับอากาศโดยแต่ละเส้นจะถูกจัดวางและออกแบบอย่างแม่นยำภายในลำตัวเครื่องบินที่ออกแบบโดยวิศวกรในขั้นตอนการออกแบบนี้เองดูราบรื่นมากๆแต่ปัญหาดันมาเกิดในช่วงของการประกอบเครื่องจริงโดยสิ่งที่ค้นพบก็คือสายไฟบางส่วนนั้นสั้นเกินไปและบางจุดก็มีการเดินสายไฟผิดพลาดทำให้ไม่สามารถเชื่อมต่อเครื่องบินกันได้ตามที่ออกแบบเอาไว้ But then there's a problem. Ja, da hast du nichts mehr. The connector is here, and the cable ends here, and we have to have another 1 centimeter, about half an inch, which is the cable too short. จากคลิปเราจะเห็นเลยว่าพี่เขาจะบ่นว่ามันมีแค่สายไฟออปติกเพียงเส้นเดียวที่สั้นไปแค่ประมาณ1 เซนก็คือเห็นอยู่เลยว่าคอนเนคเตอร์อยู่ตรงเนี้ยแต่สายไฟดันสั้นไปแค่นี้เองแล้วก็แอบคิดเลยว่าอ้าวแค่เปลี่ยนสายไฟเองจะไปยากอะไรล่ะแต่การแก้ไขปัญหานี้กลับกินเวลารวมๆกว่า2 ปีโดยสาเหตุหลักๆก็มาจากความซับซ้อนของห่วงโซ่การผลิต Airbus A380ที่เครื่องบินของ Airbus นั้นจะถูกผลิตขึ้นในหลายประเทศทั่วยุโรปเลยโดยมีฐานการผลิตหลักๆอยู่ในเยอรมันและฝรั่งเศสทำให้ทีมออกแบบนั้นแยกตัวกันทำและในแต่ละประเทศก็ดันใช้ซอฟต์แวร์ออกแบบ CAD ที่แตกต่างกันออกไปแถมยังไม่สามารถสื่อสารกันได้อย่างมีประสิทธิภาพเพียงพอทำให้เกิดความไม่เข้ากันของระยะในการจัดวางสายไฟซึ่งสาเหตุหลักๆเนี่ยก็คือ CAD ซอฟต์แวร์ที่ทางฝรั่งเศสเขาจะใช้พวก CATIA ที่เป็นโปรแกรมออกแบบ3 มิติที่ทางฝั่งวิศวะจะใช้กันซึ่งทางฝรั่งเศสก็บอกให้ทางเยอรมันออกแบบ A380 ด้วยกันด้วยซอฟต์แวร์ตัวนี้เหมือนกันแต่ทางเยอรมันกลับปฏิเสธไม่ใช้ CAD ซอฟต์แวร์ที่บอกเพราะหาว่าทางฝรั่งเศสมาบังคับขู่เข็นกันและมีความมั่นใจในตัวเองไม่อยากตกเป็นทาสของทางฝั่งฝรั่งเศสเลยยืนหยัดที่จะใช้คอมพิวเตอร์วิชั่นแบบเก่าที่ทางฝั่งเยอรมันเคยใช้มาอยู่แล้วคือมันเป็นโปรแกรมที่สามารถออกแบบได้เป็นรูป2 มิติเท่านั้นเพราะความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันมาเลยเกิดความผิดพลาดนี้ขึ้นถ้าใครเคยเห็นแบบที่เป็น2 มิติมาแล้วจะเข้าใจเลยว่าการเข้าใจแบบที่ออกส่วนประกอบต่างๆที่อยู่ภายในคือมันมองหลายครั้งบางทีมันก็ยังมองไม่ออกจริงๆบวกกับทางเยอรมันนั้นไม่ยอมรับเทคโนโลยีจากคนอื่นเขาด้วยและทางวิศวะเยอรมันเองก็ดันคิดว่าการอัปเกรดซอฟต์แวร์เนี่ยเสียทั้งเงินทั้งเวลาไม่ช่วยให้ผู้บริหารที่แบบเห็นแก่เงินอยู่แล้วเนี่ยรู้สึกแฮปปี้หรือรู้สึกดีกับเรื่องนี้เลยโดยคอนซัลท์ของทาง Airbus Hamburg เคยกล่าวเอาไว้เลยว่า changing over to new software is costly and time consuming nobody in upper management want to get their hands dirty ซึ่งผลจากความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยครั้งนี้ร้ายแรงกว่าที่คิดไว้มากการแก้ไขปัญหาสายไฟไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไปเพราะวิศวกรต้องรื้อชิ้นส่วนจำนวนมาก
ออกมาเพื่อเดินสายไฟใหม่ทั้งหมด และการทำงานที่ซับซ้อนนี้เองทำให้การส่งมอบ A380 ล่าช้าออกไป 2 ปีเลยทีเดียวทำให้ Airbus ต้องเลื่อนการส่งมอบเครื่องบินออกไปถึง 2 ครั้งและชดใช้ค่าเสียหายให้กับสายการบินต่างๆที่สั่งซื้อเครื่องรุ่นนี้เอาไว้ค่าใช้จ่ายในการแก้ไขปัญหานี้นั้นมหาศาลมากโดยตัวเลขที่ประมาณการอยู่ที่หลายพันล้านยูโรเลยซึ่งที่ผมเจอมาก็ประมาณ 5.5 พันล้านยูโรไม่ว่าจะเป็นทั้งค่าแรงค่าปรับที่ต้องจ่ายให้ลูกค้าหรือแม้แต่ค่าความเสียหายต่อชื่อเสียงของบริษัท Airbus จนในที่สุด Airbus ต้องใช้กำลังคนหลายพันคนและใช้เวลาหลายเดือนมากในการแก้ไขปัญหาด้วยมือกันไปก่อนในแต่ละลำซึ่งทำให้ต้นทุนการผลิตพุ่งสูงขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ดังนั้นบทเรียนที่ได้จากเหตุการณ์นี้คือความสำคัญในการสื่อสารที่คนในทีมทุกคนและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องเข้าใจกันทั้งหมดรวมถึงการใช้มาตรฐานซอฟต์แวร์ที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันด้วยและอย่างสุดท้ายก็คือต้องตรวจสอบคุณภาพอย่างละเอียดในทุกขั้นตอนการผลิตตั้งแต่ออกแบบยัน Final Product เลยโดยเรื่องราวของ Airbus A380 และปัญหาสายไฟจะเป็นเครื่องเตือนใจที่ดีว่าใน Mega Project หรือโปรเจกต์ขนาดใหญ่ที่ซับซ้อนทุกรายละเอียดมีความสำคัญอย่างยิ่งความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยในจุดที่อาจมองข้ามไปอาจนำมาซึ่งผลกระทบที่ใหญ่หลวงและค่าใช้จ่ายอันมหาศาลและนี่คือเรื่องราวของ Airbus A380 ที่แสดงให้เห็นว่าแม้แต่วิศวกรรมที่ล้ำสมัยที่สุดก็ยังเคยเผชิญกับความท้าทายที่คาดไม่ถึงและได้เรียนรู้จากความผิดพลาดเพื่อก้าวไปข้างหน้าต่อไปและสำหรับเนื้อหาหลักของเราในวันนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้ถ้าอยากจะรู้สาระด้านวิศวะอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามคลิปถัดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับขอบคุณครับ